การออกออเดอร์รูปแบบสปอร์ตในแอป Bitget มีอะไรบ้างและแต่ละแบบต่างกันยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับวันนี้พวกเรา Investor Network จะมาสอนวิธีการออกออเดอร์ซื้อขายแบบสปอตในรูปแบบต่างๆกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันผมอยากขอเพื่อนๆคนละ1 ไลค์และถ้าไม่รบกวนเกินไปอยากฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับการเทรดสปอตคืออะไรการเทรดสปอตคือการซื้อขายสินทรัพย์ตัวนั้นจริงๆจะแตกต่างกับการเทรดฟิวเจอร์ที่เป็นการซื้อขายสัญญานั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะเริ่มเทรดสปอตได้ยังไงอันดับแรกเลยนะครับให้กดคำว่าเทรดด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ2นะครับเลื่อนไปตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกคำว่าสปอตตรงนี้ได้เลยและสำหรับใครที่ยังเทรดสปอตไม่เป็นเลยนะครับผมแนะนำให้ไปดูคลิปตรงมุมขวาบนตรงนี้ก่อนนะครับแต่หากใครไม่อยากดูนะครับเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆให้ก่อนละกันอันดับแรกเลยนะครับก็คือตัวหนังสือตรงนี้นะครับจะเป็นคู่เทรดหรือว่าคู่เหรียญนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้หมายความว่าผมเนี่ยสามารถนำ BTC นะครับมาเทรดแลกกับUSDT ได้และผมก็สามารถนำ USDT มาเทรดแลกเป็น BTC ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่เหรียญนี้และหากเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นคู่เหรียญอื่นนะครับก็ทำการกดมาตรงนี้ได้เลยแล้วก็ทำการพิมพ์เซิร์ชหาคู่เหรียญที่เราต้องการได้เลยครับหรือจะกดจากแถบตรงนี้ก็ได้นะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนจะไปเข้าเนื้อหาหลักผมขอแทรกข้อมูลตรงนี้ไปนิดนึงนะครับผมคือในตลาดการซื้อขายนะครับเราจะมีคนอยู่ด้วยกัน2 กลุ่มนั่นก็คือกลุ่มของ Makerและกลุ่มของเทเกอร์ซึ่งคนกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นคนที่ใจเย็นครับผมจะเป็นคนที่สามารถที่จะเปิดออเดอร์ไว้แล้วก็รอได้นะครับทำให้เขาเนี่ยได้รับค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าส่วนคนกลุ่มที่2นะครับจะเป็นคนที่ใจร้อนต้องการที่จะเข้าออเดอร์แล้วก็ซื้อของตอนนั้นเลยนะครับผมข้อดีก็คือได้ของไวกว่าแน่นอนครับผมแต่ข้อเสียก็คือว่าเขาเนี่ยจะได้ค่าธรรมเนียมที่สูงกว่าด้วยนั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวมาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับแรกนะครับให้กดมาที่แถบด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างคำว่า buy กับ sell ตรงนี้เลยนะครับผมทำการกดจิ้มเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นแถบเมนูการเลือกออเดอร์นะครับขึ้นมาเยอะเลยนะครับอันแรกที่ผมจะบอกนะครับก็คือรูปแบบของ Market นั่นเองนะฮะให้ทำการจิ้มคำว่า Market ไปได้เลยในรูปแบบ Market นะครับจะเป็นรูปแบบที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วที่สุดแล้วครับผมเพราะรูปแบบนี้นะครับเมื่อเราทำการกดออกออเดอร์ไปนะครับเราจะทำการเข้าซื้อออเดอร์ที่ราคาตอนนั้นเลยนะครับหมายถึงว่าราคาตลาดณปัจจุบันนั่นเองนะครับเช่นตอนนี้ BTC นะครับอยู่ที่ราคา 19,000 USDT ต่อ1 BTC นะครับผมสมมุติว่าถ้าเกิดผมต้องการที่จะซื้อ BTC 1 เหรียญนะครับผมก็จะได้มันในราคา 19,000 USDT เลยนะครับผมและเช่นกันนะครับถ้าเกิดผมเลือกที่จะขาย BTC 1 เหรียญนะครับผมก็จะขายได้ในราคานี้เช่นเดียวกันแต่หากผมขายไม่ถึงเหรียญนะครับเราก็จะได้น้อยไปตามจำนวนที่เราขายนะครับข้อดีของรูปแบบนี้นะครับก็คือสะดวกรวดเร็วครับเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ราคาใส่นะครับกดซื้อตอนไหนก็ได้ราคานั้นเลยนะครับส่วนข้อเสียนะครับก็คือการที่เรากดซื้อแบบนี้เนี่ยซื้อทันทีทันใดนะครับทำให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มของเทเกอร์ทันทีนะครับหมายความว่าเราจะได้ค่าธรรมเนียมที่สูงนั่นเองมาดูกันในหัวข้อต่อไปนะครับนั่นก็คือลิมิตนั่นเองนะครับรูปแบบนี้นะครับก็เป็นรูปแบบที่แนะนำสำหรับมือใหม่เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะยากกว่ารูปแบบเมื่อกี้นิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับรูปแบบลิมิตนะครับต่างจากมาร์เก็ตอย่างเดียวเลยคือเราสามารถที่จะตั้งราคาที่เราจะซื้อได้นะครับผมตั้งรอไว้ได้สมมติว่าตอนนี้ราคา BTC อยู่ที่ 18,900 ใช่ไหมครับแต่ผมเนี่ยคิดว่าราคามันต้องลงมาอีกแล้วราคามันต้องลงมาแน่ๆเลยนะครับผมก็ทำการตั้งราคาที่ผมจะซื้อไว้สมมติผมตั้งซื้อไว้ที่ 170,000 ละกันผมก็ทำการตั้งไว้ได้เลยต้องการซื้อกี่เหรียญสมมติผมซื้อไป10 เหรียญอย่างนี้นะครับผมจำนวนเงินนี้ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับสมมติว่าผมเนี่ยจะทำการออกออเดอร์นะครับแบบลิมิตต้องการจะซื้อ BTC 10 เหรียญที่ราคา 170,000 นะครับเราก็ทำการกดซื้อตรงนี้เขาก็จะออกออเดอร์มารอเราด้านล่างตรงนี้เลยครับเมื่อราคานะครับ BTC มันลงมาถึงจุดที่เราทำการตั้งราคาไว้นะครับเขาก็จะทำการซื้อ BTC ให้เรานั่นเองนะครับแต่ว่าสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยซื้อออเดอร์ใหญ่ๆนะครับแบบอย่าง BTC เนี่ย10 เหรียญเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ราคา BTC มันค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมครับแล้วก็เราสังเกตในตลาดนะครับว่าที่เขาขายกันเนี่ยเขาไม่ได้ขายกันเยอะขนาดนั้นนะครับแค่1 เหรียญเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับผมทำให้เมื่อเราตั้งซื้อที่ราคาอย่างนี้นะครับแล้วก็มีวอลลุ่มเยอะมากอย่างเงี้ยทำให้เราอาจจะซื้อเหรียญได้ไม่ครบทั้งจำนวนนั่นเองหมายความว่ายังไงสมมติว่าพอมันลงมาถึง 170,000 แต่คนที่ขายให้เราจริงๆเนี่ยอาจจะมีแค่1 เหรียญนะครับสำหรับราคานี้เราก็ซื้อได้แค่1 เหรียญแล้วราคามันก็ดีดกลับขึ้นไปทำให้เราต้องรอราคามันลงกลับมาเพื่อซื้อเหรียญที่ยังเหลืออยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือข้อเสียของการที่แบบว่าเราซื้อวอลลุ่มเยอะๆนะครับผมแต่ว่าตลาดเนี่ยมันไม่ได้มีวอลลุ่มเยอะขนาดนั้นนะครับผมเราก็อาจจะต้องรอนะครับแล้วก็ออเดอร์ที่ยังเหลืออยู่นะครับเขาก็จะยังคงค้างอยู่ข้างล่างนี้แหละสมมติถ้าเกิดเราเปิดแล้วนะ
เราก็สามารถที่จะมากดยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับสมมติว่าซื้อได้สัก5เหรียญก็พอละอีก5เหรียญแล้วก็กดยกเลิกไปนะครับก็เอาเงินคืนมาแล้วก็ในส่วนของลิมิตนะครับเขาจะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มมาอีกนะครับนั่นก็คือ BBO นะครับตรงนี้ซึ่งสำหรับมือใหม่เนี่ยผมยังไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ฟังก์ชัน BBO เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะงงนะแต่เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆไว้แล้วกันสมมติว่าถ้าเกิดเราเปิด BBO นะครับก็ทำการกดจิ้มไปเลยตรงนี้ตรงช่องใส่ราคานะครับเราก็จะไม่ต้องใส่ราคาอีกต่อไปนะครับแต่จะมีให้เลือกนะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกซื้อราคาแบบไหนโดยคำว่า Q กับ Counterparty เนี่ยเขาจะเอามาแทนราคานะครับส่วนเลขข้างหลังก็คือลำดับนะครับอย่างอันนี้เป็น Q1 อันนี้เป็น Q ที่5นะครับผมอันนี้ก็ Counterparty อันที่1นะครับ Counterparty อันที่5และไอ้2อันนี้มันคืออะไรนะครับผม Q เนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดเรากดเลือกเป็น Q1 นะครับหมายถึงว่าเราเนี่ยจะซื้อนะครับ BTC ที่ราคาสูงที่สุดของฝั่งซื้อนะครับตามลำดับที่เราใช้โดยลำดับนะครับดูจากไหนนะครับก็ดูจาก Order Book ตรงนี้เลยสมมติผมเลือก Q1 นะครับราคาที่สูงที่สุดของฝั่งซื้อนะครับคืออะไรก็คือนี่นะครับลำดับแรกหมายความว่าเราเนี่ยจะทำการซื้อ BTC ด้วยราคาอันนี้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดเรากด Q5 นะครับก็นับลงไปนะครับ1 2 3 4 5เราก็จะมาซื้อที่ราคาตรงนี้แทนส่วน Counter Party นะครับเหมือนกันเลยแต่จะเป็นฝั่งตรงข้าม Counter Party อันดับที่1นะครับก็คือนี่ครับก็จะเป็นราคานี้ส่วนอันดับที่5แล้วก็นับไปนะครับผมข้อดีก็คือว่าเราก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งราคาเองนะครับแบบอยากได้ราคาประมาณนี้แหละแต่ว่าอยากได้ถูกลงกว่านี้นิดนึงเราก็มาตั้งเป็น Q1 ก็ได้นะครับนี่ก็ได้ถูกกว่าราคาปัจจุบันอยู่แล้วก็เราไม่ได้เป็นเทเกอร์ด้วยนะครับเราจะยังอยู่ในฝั่งของเมเกอร์อยู่เพราะเราไม่ได้ซื้อราคาตลาดณตอนนั้นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ตอนนี้ก็ปิดไปก่อนหัวข้อต่อไปนะครับเป็นหัวข้อของ TPSL นะครับหรือหลายๆคนอาจจะรู้จักกันในชื่อของ Stop Limit รูปแบบนี้นะครับจะคล้ายๆกับแบบลิมิตเลยแต่เขาจะมีช่องให้เรามาใส่ทิกเกอร์ตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นมานั่นเองสมมุติว่าเนี่ยผมต้องการที่จะซื้อ BTC นะครับราคาเหมือนเดิมนะครับ 170,000 เอาเป็น 6,000 แล้วกัน 160,000 นะครับแล้วในช่องทิกเกอร์นะครับให้เราทำการใส่ราคานะครับให้สูงกว่าราคาที่เราต้องการจะซื้อนะครับเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับสมมติผมใส่ไป 170,000 แล้วยังไงต่อครับสมมุตินะครับว่าราคาเนี่ยมันลงมาละราคา BTC นะครับมันลงมา 180,000 ครับลงมาเรื่อยๆปั๊บถึงจุดทิกเกอร์นะครับก็คือจุดแรกนะครับที่เราตั้งเอาไว้พอมาถึงจุดนี้ปั๊บเนี่ยระบบนะครับจะทำการออกออเดอร์ให้เราที่ราคา 160,000 ให้อัตโนมัติเลยนะครับเราต้องการจะซื้อกี่เหรียญนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยข้อดีมันคืออะไรครับผมข้อดีมันก็คือว่าสมมุติว่าราคามันลงมาแล้วถึง 170,000 แล้วราคามันดีดกลับขึ้นไปนะครับขึ้นไป 180,000 เหมือนเดิมนะครับออเดอร์เราเนี่ยก็จะทำการเปิดไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับการซื้อนะครับเพราะว่าราคามันไม่มาถึงตรงที่เราตั้งลิมิตเอาไว้ทำให้เราแบบอาจจะเอามาวิเคราะห์ได้นะครับว่าราคามันมาถึงแนวรับนะครับแล้วมันก็เด้งกลับไปแสดงว่ามันคงไม่ลงต่อแล้วเราก็มาทำการยกเลิกได้นะครับเพราะถ้าเกิดสมมติเราตั้งลิมิตนะครับเรามาซื้อที่ 170,000 แล้วราคามันดีดสวนทางกลับไปนะครับสมมติว่าดีดลงไปอย่างนี้ก็ได้เราก็อาจจะทำให้ขาดทุนได้นะครับผมซื้อแพงอะไรอย่างนี้นั่นเองแล้วก็ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นลิมิตหรือ Market ก็ได้ตั้งเป็น BBO เหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะครับผมคล้ายๆกันเลยแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าซื้อแบบ Market นี่ก็จะได้ค่าธรรมเนียมที่สูงกว่าเช่นเดียวกันนะครับถัดมาเป็นหัวข้อของ Advanced Limit นั่นเองนะครับ Advanced Limit นะครับคล้ายกับ Limit เลยนะครับเพียงแต่เขาเนี่ยจะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มมาให้เราเลือกตรงนี้นะครับด้วยกัน3อันแรก Post Only นะครับหมายความว่าออเดอร์ที่เขาออกไปเนี่ยเขาจะออกเป็นในฝั่งของ Maker เท่านั้นนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราออกออเดอร์ไปแล้วระบบจับให้เราไปอยู่ในฝั่งของ Taker เนี่ยเขาจะทำการไม่เปิดออเดอร์นั้นให้นะครับถ้าเกิดว่าเปิดออเดอร์นั้นไปแล้วเราต้องไปอยู่ในฝั่งของ Taker เนี่ยเขาจะไม่ทำการเปิดออเดอร์ให้นั่นเองงงไหมสมมติว่าเนี่ยผมจะซื้อ BTC ที่ 190,000 แล้วกันตั้งแล้วตอนนี้มัน 9,040 ใช่ไหมมันเกินไปนิดนึงผมกำลังพิมพ์อยู่ 190,000 แล้วราคามันลงมาถึง 190,000 พอดีผมกดส่งออเดอร์ปั๊บกลายเป็นว่าผมกลายเป็น Taker ไปเลยเพราะว่าราคามันมาถึงจุดที่ผมตั้งพอดีอย่างเงี้ยผมก็จะได้ค่าธรรมเนียมที่แพงนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้ไว้เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดกรณีอย่างนั้นเนี่ยออเดอร์มันจะถูกแคนเซิลให้เลยครับว่าคุณกลายเป็น Taker นะเราไม่อนุญาตให้คุณเปิดนะครับไปตั้งราคาใหม่ด้วยอะไรอย่างนี้ส่วน IOC นะครับคือการซื้อทันทีเลยนะครับถ้าเกิดซื้อไม่ครบเนี่ยก็ให้ทำการยกเลิกส่วนที่เหลืออย่างที่ผมบอกไปนะครับสมมติว่าถ้าเราต้องการซื้อวอลลุ่มเยอะๆเนี่ยอย่างซื้อ10 BTC นะครับเวลาเราซื้อเนี่ยเราไม่สามารถที่จะซื้อรอบเดียวได้ครบทั้ง10 BTC นะครับมันก็จะเหลือออเดอร์ค้างเอาไว้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิด IOC นะครับถ้าเกิดมันเหลือออเดอร์ที่ค้างไว้อยู่เนี่ยเขาจะทำการปิดออเดอร์ที่เหลือไว้ให้เลยนะครับก็คือซื้อได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับผมในราคาที่เรากำหนดส่วน FOK นะครับอันนี้คือ Fill or Kill นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราต้องการซื้อ BTC 10 เหรียญนะครับแล้วไม่มีคน
ขายให้เรา10เหรียญในราคานั้นนะครับไม่มีคนขายให้เราทั้งก้อนเลย10เหรียญเนี่ยเราก็จะไม่ซื้อนะครับก็ทำการรอต่อไปอย่างนั้นแหละจนกว่าจะมีคนขายให้เราทั้งก้อนที่เราต้องการเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีปัญหาหน่อยสำหรับคนที่ออกออเดอร์ใหญ่ๆนะครับอาจจะต้องรอออเดอร์นานหน่อยนะเพราะเนี่ยอย่างBTC ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีคนมาขายทีเดียวนะครับให้เรา10เหรียญขนาดนั้นก็จบไปแล้วนะครับตรงนี้ก็ตั้งราคาปกตินะครับใส่จำนวนวอลลุ่มที่เราต้องการที่จะซื้อนะครับเหมือนลิมิตปกติเลยต่อไปเป็น OCO นะครับรูปแบบ OCO นะครับจะเหมือนว่าเราเอาลิมิตนะครับฟังก์ชันลิมิตมาผสมกับฟังก์ชันของ stop limit หรือใน Bitget นะครับเขาจะเรียกว่า TPSL นั่นเองก็คือเอาลิมิตธรรมดามาผสมกับ stop limit หมายความว่าในรูปแบบ OCO เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งราคาเป็นลิมิตธรรมดาก็ได้สมมติผมอยากซื้อที่ 150,000 ซื้อ BTC ที่ราคา 150,000 นะครับแล้วราคามันลงมาถ้ามันลงมาถึง 150,000 โอเคผมก็ซื้อก็จบแต่ผมสามารถที่จะตั้งทิกเกอร์ได้อีกนะครับสมมติว่ามันลงมา 155,500 แล้วมันดีดตัวกลับไปทำยังไงเราเสียดายครับเรากลัวว่าซื้อไม่ทันกลัวตกรถนะครับเราก็ตั้งเผื่อไว้นะครับเป็น 160,000 กลัวตกรถนะครับสมมติว่าขึ้นไปแล้วโอ้ยขอเกาะรถไปด้วยหน่อยนะฮะ 160,000 ผมต้องการที่จะซื้อที่ราคา 155,500 สมมติผมคิดว่าถึงมันจะขึ้นไป 160,000 แล้วเนี่ยแต่มันอาจจะย่อลงมานิดนึงก่อนมันจะขึ้นไปอีกนะครับพอมันขึ้นกลับไปนะมันไม่ถึง 150,000 แต่มันขึ้นกลับไปถึง 160,000 ปั๊บเขาก็จะทำการเปิดออเดอร์ให้เราที่ราคาที่เราตั้งตรงนี้ไว้อีกนะครับก็คือ 155,500 และเมื่อราคามันย้อนกลับลงมาถึงตรงนี้จริงๆนะครับเราก็จะทำการซื้อออเดอร์นั้นได้นั่นเองแต่ถ้าหากแบบว่าเราอยากให้มันซื้อทันทีนะครับกลัวมัน 6,000 แล้วมันเตลิดกลายเป็น 7,000 เลยอย่างเงี้ยขึ้นมัน 170,000 เลยกลัวตกรถอีกกลัวมันไม่ย่อลงมาครับก็ให้เราทำการตั้งตรงนี้นะครับที่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ให้สูงกว่าตรงนี้นะครับสมมติ 101,000 ก็ได้พอมันลงมาถึง 160,000 ปั๊บเนี่ยมันก็จะทำการออกออเดอร์แล้วก็ซื้อให้เราเลยนะครับเพราะว่าการที่ตั้งออเดอร์แบบลิมิตนะครับให้สูงกว่าราคาของทิกเกอร์เนี่ยเขาจะทำการเข้าออเดอร์ให้เราทันทีเลยนั่นเองนะครับต่อมาเป็นรูปแบบของทิกเกอร์อันนี้เขาจะมีคำเตือนนะครับว่าการทิกเกอร์เนี่ยเขารองรับทั้งแบบลิมิตไพรซ์นะครับแล้วก็ทั้งมาร์เก็ตไพรซ์ก็คือตั้งได้ทั้งราคามาร์เก็ตหรือจะเป็นราคาลิมิตก็ได้นะครับแล้วก็สินทรัพย์ของเราเนี่ยจะไม่ถูกฟีดไว้นะครับก่อนที่ทิกเกอร์ออเดอร์นะครับจะถูกตั้งนั่นเองปกตินะครับเวลาที่เราออกออเดอร์นะครับอย่างออเดอร์ลิมิตเนี่ยไม่ว่าเราจะตั้งราคาเท่าไหร่ก็ช่างนะครับต่อให้ราคามันจะยังมาไม่ถึงนะครับแต่ว่าสินทรัพย์ที่เราจะซื้อเนี่ยที่เราต้องการที่จะซื้อสมมติผมอยากซื้อ100 USD อย่างนี้นะเงิน100 USD นะครับเราก็จะถูกแช่ไว้เราไม่สามารถนำ100 USD ตรงนั้นไปทำอย่างอื่นได้นะครับเพราะว่าเหมือนเราฝากวางมัดจำไว้ว่าเอาเงินกองเนี่ยรอซื้อ BTC ที่ราคานี้นะทำให้เงินตรงนั้นเราก็เอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับต้องรอซื้ออย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นรูปแบบของทิกเกอร์นะครับเราสามารถเอาเงินตรงนั้นไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้จนกว่าราคามันจะมาถึงจุดทิกเกอร์นะครับก็คือแบบราคา BTC มันใกล้ถึงจุดที่เราจะซื้อแล้วนะเอาเงินมาวางอะไรเงี้ยมันถึงจะล็อกเงินของเราไว้นั่นเองนะครับตัวนี้ผมก็สามารถที่จะตั้งราคาเป็นลิมิตได้อย่างที่ผมบอกนะครับสมมติผมตั้งไว้ที่ 170,000 ใช่ไหมแล้วผมกดซื้อไปเลยเนี่ยเงินผมจะยังไม่โดนล็อกนะครับผมสมมุติว่าผมต้องการจะซื้อ BTC ที่ราคา 170,000 ที่100 USDT นะครับพอผมกดออกออเดอร์ไปเนี่ยผมก็ยังนำเงิน100 USD ตรงนี้ไปทำอย่างอื่นได้อยู่นะครับจะยังไม่โดนฟีดเอาไว้จนกว่าราคามันจะมาถึงจุดที่เราตั้งทิกเกอร์ไว้นั่นเองพอราคามันลงมาถึงจุดทิกเกอร์ก็คือ 180,000 เงิน100 USD ตรงนี้ถึงจะถูกนำมาล็อกไว้นั่นเองนะครับถัดมานะครับเป็นรูปแบบของ Trailing Stop อันนี้จะยากนิดนึงนะครับสมมติว่าผมต้องการที่จะซื้อ BTC ที่ราคานึงแล้วพอราคาเนี่ยมันลงมานะครับผมต้องการจะซื้อ BTC ที่ 170,000 เหมือนเดิมนะครับแล้วพอราคามันใกล้ลงมาถึงแล้วเป็น 175,500 ผมคิดว่าเฮ้ยมันต้องลงไปอีกแน่เลยผมกดยกเลิกครับผมแล้วผมตั้งทดลงไปอีกเป็น 160,000 พอราคามันลงมา 166,500 ผมกดยกเลิกอีกผมตั้งเป็น 155,500 ทดลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ซื้อสักทีอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่ารูปแบบ Trailing Stop นะครับพอราคามันดีดตัวกลับไปนิดนึง 155,500 ดีดกลับเป็น 160,000 เราคิดว่ามันคงไม่ลงมาแล้วเราถึงเข้าไปซื้ออันเนี้ยเขาเรียกรูปแบบ Trailing Stop ซึ่งที่ผมกล่าวมานั้นเป็นรูปแบบของแมนนวลครับก็คือเราต้องคอยมานั่งเปิดนั่งปิดออเดอร์เองเสียเวลานะครับบางทีอาจจะเปิดไม่ทันปิดไม่ทันด้วยแต่อันนี้นะครับ Bitget เขามีฟังก์ชันตรงนี้นะครับมีรูปแบบออเดอร์ตรงนี้มาอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ต้องการทำแบบเมื่อตะกี้เนี่ยที่ผมบอกไปนั่นเองสมมุตินะครับเราตั้งราคาให้มันเริ่มทำการถดนะครับที่ 180,000 ก็คือว่าระบบจะเริ่มทำงานนะครับเมื่อราคามันลงมาถึง 180,000 แล้ว
สมมุตินะครับว่าราคามันถดไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะทำการเข้าซื้อออเดอร์ตอนไหนล่ะเราก็เข้าซื้อออเดอร์ตอนที่มันดีดตัวกลับขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะว่าเราคงคิดว่าตลาดมันคงกลับตัวแล้วเราอยากให้มันดีดขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ก่อนล่ะเราถึงจะเริ่มทำการเข้าซื้อนะครับเราก็สามารถตั้งตรงนี้ได้นะครับเป็น 1% เป็น 2% เป็น 5% หรือจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับเราสามารถที่จะตั้งได้พิมพ์ลงไปเลยก็ได้นะครับเป็น 1.1% ก็ได้สมมติว่าราคามันลงมาแล้วโอ้โหลงมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วมันดีดตัวกลับขึ้นไป 1.1% จากราคาเดิมนะครับเขาก็จะทำการวางออเดอร์แล้วก็ซื้อให้เราตรงนั้นนั่นเองส่วนราคาตรงนี้นะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะตั้งได้เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าตอนที่ราคามันเริ่มกลับตัวเนี่ยมันจะกลับตัวไปที่ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับระบบก็จะใส่ให้เราเองเมื่อมันถึงเงื่อนไขที่เราตั้งไว้นะครับหลายคนอาจจะยังงงนะครับเดี๋ยวผมเปิดกราฟให้ดูดีกว่านี่นะครับสมมติว่าเนี่ยไอ้เส้นแดงๆตรงนี้นะครับสมมติผมตั้งทิกเกอร์ที่หัวปลายยอดตรงนี้นะครับระบบเริ่มทำงานแล้วราคาก็ร่วงลงมาเรื่อยๆเลยโอ้ยร่วงลงมานะครับติดลบแล้วอยู่ดีๆมันดีดกลับขึ้นมานะครับเกิน 1.1% ที่ผมตั้งไว้เนี่ยแหละออเดอร์ก็จะมาเปิดให้เราตรงนี้นั่นเองนะครับข้อดีก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดถูกจังหวะนะครับแล้วมันดีดกลับขึ้นไปเนี่ยโอ้รวยเละแต่ถ้ามันดีดสวนทางเงี้ยครับก็อาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับถ้าแบบมันขึ้นไปนิดนึงแล้วมันลงต่อนี่ก็อยู่ที่การบริหารเงินนะครับผมดูแบบต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือไอซ์เบิร์กผมอยากให้เพื่อนๆนะครับลองจินตนาการถึงภูเขาน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเปิดรูปให้ดูนะครับนี่นะครับภูเขาน้ำแข็งนะครับเราเห็นยอดมันเนี่ยมันมีนิดเดียวใช่ไหมครับแต่ความจริงเนี่ยข้างล่างนะครับมันยังมีแบบว่าก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่นะครับจมอยู่ในน้ำนั่นก็คือภูเขาน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมแล้วมันหมายความว่ายังไงนะครับอย่างออเดอร์ตรงนี้นะครับมันเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะซื้อหรือขายออเดอร์ปริมาณมากๆนะครับสมมุติว่าผมเนี่ยต้องการจะขาย BTC 100 BTC แต่ผมไม่ได้อยากขายทีเดียวเปี้ยง100 BTC เลยเพราะว่าเนี่ยครับคนรอซื้อก็ซื้อทีละนิดทีละหน่อยนะครับมันไม่ได้มีใครมารอซื้อทั้งก้อน100 BTC ขนาดนั้นนะครับเราก็ต้องทำไงครับเราก็ต้องทยอยขายครับแบ่งขายแต่ถ้าจะให้เรามานั่งขายทีละ 0.1 BTC เองเนี่ยโอ้โหลำบากครับผมฟังก์ชันนี้แหละครับก็จะมาช่วยเราก็คือเราสามารถที่จะซอยย่อยนะครับ BTC ทั้งก้อนของเราเนี่ยอย่าง100 BTC เนี่ยเป็นย่อยๆได้นะครับแล้วเราก็สามารถตั้งนะครับเลือกตรงนี้นะครับว่าเราจะย่อยแบบไหนนะครับมุดย่อยแบบอันแรกนะครับก็คือตั้งเลยว่าเราอยากได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับต่อ1ออเดอร์ที่เราซอยออกมานะครับส่วนอันที่2เนี่ยคือเราต้องการซอยออกเป็นกี่ออเดอร์นะครับสมมุติว่าผมตั้งอันแรกนะครับเราต้องการเลือกว่าเราต้องการขาย10 BTC ต่อ1ออเดอร์แล้วกันนั่นก็หมายความว่าเนี่ยเขาจะซอยย่อยออกมาให้เรานะครับมี10ออเดอร์ก็คือออเดอร์ละ10 BTC นะครับก็รวมกันเป็น100ออเดอร์นั่นเองแล้วก็รูปแบบตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะขายยังไงด้วยเราจะวางออเดอร์ยังไงนะครับวางออเดอร์อย่างรวดเร็วก็คือไม่สนใจนะครับว่าราคาจะอยู่ตรงไหนแค่วางออเดอร์ไปเลยส่วนอันนี้นะครับ Fix Distance นะครับเขาก็จะวางออเดอร์นะครับให้ได้ในราคาที่ดีที่สุดนะครับแต่อาจจะช้าหน่อยส่วนอันนี้นะครับก็คือเราตั้งราคาเองเลยว่าเราอยากให้มันวางที่ตรงไหนนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติผมเลือกเป็นอย่างเงี้ย Number of Split Order นะครับเราก็สามารถเลือกที่จะแบ่งซอยย่อยนะครับออเดอร์ก้อนหนึ่งของเราเนี่ยได้มากสุด100ออเดอร์นะครับอย่างเช่นผมตั้งไป100ต้องการแบ่งก้อนนี้เนี่ยให้เป็นอีก100ส่วนก็หมายความว่าผมจะมี100ออเดอร์แล้วก็จะมีออเดอร์ละ1 BTC ประมาณนี้นะครับผมไอซ์เบิร์กอาจจะงงนิดนึงนะครับไปดูในหัวข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือ TWAP เนี่ยคล้ายๆกับไอซ์เบิร์กเลยครับแต่จะแบ่งตามเวลาแทนคือเมื่อกี้เราเลือกได้ใช่ไหมครับว่าเราจะแบ่งกี่ออเดอร์ต้องการแบ่งออเดอร์ละเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแต่อันนี้เนี่ยเราใส่ไปเลย100 BTC แล้วเราก็ตั้งเวลาครับผมว่าไอ้100 BTC เนี่ยเราจะให้มันแบ่งนะครับแบ่งขายนะครับในเวลากี่ชั่วโมงกี่นาทีให้มันหมดระบบเขาก็จะคำนวณมาว่าถ้าเกิดเราตั้งที่10ชั่วโมงนะแบบ10ชั่วโมงเนี่ยวางออเดอร์ขาย100 BTC ให้มันหมดเราก็จะได้ออเดอร์ละ 0.08 BTC นะครับส่วนเงินที่เราจะได้เนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าเราไปวางช่วงเวลาไหนก็จะได้เป็นราคาของ Market นั่นเองนี่เราก็สามารถตั้งเลยนะครับ10นาที15นาทีอะไรก็ว่าไปก็ประมาณนี้นะครับเขาก็จะค่อยๆทยอยวางออเดอร์ให้เราจนกว่าจะครบจำนวนครบเวลาที่เรากำหนดนั่นเองก็จบครบหมดแล้วนะครับสำหรับรูปแบบการออกออเดอร์ทั้งหมดในแอป Bitget ถ้ามีใครสงสัยตรงไหนนะครับหรือไม่เข้าใจก็สามารถที่จะพิมพ์สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วถ้าใครที่ยังไม่มีบัญชีของ Bitget สามารถที่จะเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้หรือจะสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้นะครับผมพร้อมกับรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรด 20% ไปเลยคำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ